เดินมาด้วยกันผู้ใหญ่ฝากฝังให้นายคอยดูแลฉันจากสนามบอเก่าๆถึงวันเรียนจบมัธยมจนวันนี้ยังได้มาทำงานที่เสียงสแกนนิ้วเข้างานดังเป็นระยะเช้าวันจันทร์ของบริษัทโลจิสติกแห่งหนึ่งเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งภายในห้องพักพนักงานชั้น5กลิ่นกาแฟร้อนลอยคลุ้งปะปนกับเสียงเครื่องชงกาแฟอัตโนมัติพัดนั่งอยู่บนโซฟาตัวยาวมุมห้องเสื้อยืดคอกลมสีเขียวเข้มถูกรีดเรียบกริบเหมือนทุกวันมือข้างหนึ่งถือแก้วกาแฟอีกข้างเลื่อนดูตารางสั่งซื้อในแท็บเล็ตเงียบๆตรงกันข้ามกับอีกคนโดยสิ้นเชิงโอ้ยวันจันทร์รถโคตรติดว่าจะนั่ง BTS กูกลัวเปลืองตังก็เลยนั่งรถเมล์ร้อนสุดๆเสียงบ่นดังขึ้นพร้อมร่างสูงในเสื้อพนักงานแขนพับลวกๆเดินเข้ามาในห้องพักคีตะโยนตัวลงนั่งข้างๆพัดทันทีจนโซฟายุบก่อนที่พัดจะหันหน้าไปมองและหันกลับมองที่แท็บเล็ตต่อก่อนจะเอ่ยถามเมื่อคืนมึงเล่นเกมกี่โมงพัดไม่เงยหน้าตี 2ทำไมวะแล้วมึงยังมาทำงานไหวอีกเนี่ยนะกูไม่ได้เมาเหมือนมึง คีตะหัวเราะในคอก่อนยกกาแฟของตัวเองขึ้นดื่มถ้าแม่มึงไม่ได้ฝากให้กูดูแลกูจะให้มึงนอนอยู่ที่ร้านนั่นแหละเช้าค่อยกลับ พัดเผลอยิ้มมุมปากนิดๆมันเป็นแบบนี้เสมอคีตะชอบพูดชอบแกล้งชอบทำตัวเสียงดังส่วนพัดก็เป็นฝ่ายนั่งฟังคอยตามเก็บทุกอย่างอยู่เงียบๆตั้งแต่เด็กจนโตตั้งแต่โรงเรียนจนวันนี้ที่ทั้งคู่ทำงานบริษัทเดียวกันมา3 ปีแล้ววันนี้แผนกจัดส่งงานหนักปะพัดถามพลางจิบกาแฟหนักดิเดือนนี้ย่อส่งขึ้นเป็นบ้าเลยผู้จัดการก็โหดเกินตามงานอย่างกับตามหนี้พนันกูละมึนหัวคีตะพูดพร้อมกับสายหัวพูดเบาๆเดี๋ยวใครมาได้ยินกลัวอะไรกูพูดความจริงไล่ออกก็ไล่ออกสิกูไม่ได้หนี้บริษัทกูจะออกเมื่อไหร่ก็ได้มีที่รักอย่างมึงอยู่จะไปกลัวอะไรไม่มีเงินก็ขอมึงสิคีตะยิ้มทำหน้าทะเลนยักคิ้วให้2 ทีคีตะเอนตัวพาดโซฟาอย่างไม่ทุกข์ร้อนก่อนหันไปมองพัดทำสายตามีเล่ห์ไสนกูเป็นธนาคารของมึงว่างั้นเดี๋ยวกูจะคิดดอกเบี้ยกับมึงละคิดดอกเบี้ยคิดเลยครับหมดเนื้อหมดตัวมี20 บาทที่เหลือก็น้องคีตะเอ็กซ์โปใหญ่ๆยาวๆของกูมึงจะเอาไหมล่ะคีตะยิ้มทำหน้าทะเลนก่อนจะทำสีหน้าเศร้าใต้ตาคล้ำจะทำยังไงดีเนี่ยสาวๆเห็นมีหวังไม่ชอบกันแน่เลยพัดชะงักเล็กน้อยมึงก็อย่านอนดึกดิอยากโหมหน่อยดิเดี๋ยวไม่สบายคำพูดธรรมดาแต่กลับทำให้หัวใจคีตะกระตุกเบาๆเพราะพัดชอบดูแลเขาแบบนี้เสมอดูแลเหมือนเป็นคนสำคัญทั้งที่อีกฝ่ายอาจไม่เคยคิดอะไรเกินเลยด้วยซ้ำพัดหลบสายตาแล้วก็มองแก้วกาแฟในมือมองอะไรกูก่อนคีตะจะเอ่ยเปล่ามึงแปลกนะพัดแต่กูก็ดีใจที่มึงเป็นห่วงกูคีตะขยับเข้ามาใกล้กว่าเดิมจนไหล่ชนกันกูมีเรื่องเครียดกูอยากจะปรึกษามึงหน่อยน้องฟ้าที่ฝ่ายขายเขาไม่มาคุยกับกูเลยช่วงนี้กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆจากตัวอีกฝ่ายทำเอาพัดเผลอกลั้นหายใจมันใกล้เกินไปอีกแล้วมึงมันก็เรื่องของมึงไม่ใช่เรื่องของกูแต่ที่แน่ๆกลับไปเย็นนี้ช่วยล้างถ้วยล้างชามที่มึงกินไว้ด้วยนะเข้าใจไหมคีตะทำหน้าทะเลนก่อนจะเอ่ยเข้าใจครับคุณเมียกลับไปผัวจะทำให้เสร็จทุกอย่างเลยครับคีตะมองหน้าเขาอยู่พักหนึ่งก่อนยกมือขึ้นตีหัวพัดเบาๆเหมือนชอบแกล้งถ้ามีอะไรอย่าคิดคนเดียวสิวะพวกเราพักอยู่ด้วยกันมีอะไรก็ต้องคุยกันเงินแต่ละเดือนกูชักหน้าไม่ถึงหลังก็ได้มึงนี่แหละช่วยเป็นตู้ ATM ให้กู พัดนิ่งไปเพราะคนที่ทำให้เขาคิดมากที่สุดก็นั่งอยู่ตรงหน้าเขานี่แหละทันใดนั้นประตูห้องแคนทีนก็เปิดออกอ้าวมากันแต่เช้าเลยนะ2 คนนี้เสียงพี่ฝ่ายบัญชีแซวดังขึ้นก็นึกว่าเป็นแฟนกันไปแล้วเห็นตัวติดกันตลอดคีตะหัวเราะทันทีโหพี่ผมกับมันเนี่ยนะแต่พัดกลับเงียบเขายิ้มบางเหมือนคนไม่คิดอะไรทั้งที่ลึกลงไปในใจเจ็บนิดๆอย่างบอกไม่ถูกเพราะสำหรับเขาถ้าเป็นไปได้เขาก็อยากเป็นมากกว่าเพื่อนจริงๆเหมือนกันและนั่นคือเช้าวันจันทร์ธรรมดาที่ไม่มีใครรู้เลยว่ามีคนหนึ่งกำลังแอบรักเพื่อนสนิทอยู่อย่างเงียบๆ เย็นวันพุธเสียงสแกนนิ้วเลิกงานผ่านไปแล้วแต่บนเตียงนอนในห้องพักคีตะนอนสมหมดสภาพจากพิษไข้
ใบหน้าคมแดงก่ำเพราะตัวร้อนจัด พัดเดินเข้ามาพร้อมกะละมังใส่น้ำอุ่นและชามข้าวต้ม บรรยากาศในห้องเงียบลง เหลือเพียงเสียงพัดลมและความห่วงใยที่อบอวลบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่านอนดึกซาดีนักนอนสมเป็นหมาป่วยเลยมึงกินข้าวซะจะได้กินยาพัดประคองคีตะให้ลุกขึ้นพิงหัวเตียงอย่างเบามือโอ้ยเมียบ่นจนหัวกูจะปวดเพิ่มแล้วเนี่ยแค่เห็นหน้ามึงไข้กูก็จะลดแล้วครับคีตะพยายามทำเสียงทะเลนแต่เสียงกลับแหบแห้งยังจะมาปากดีอีกขยับมานี่กูจะเช็ดตัวให้จะได้สบายตัวขึ้นพัดบิดผ้าขนหนูหมาดๆแล้วบรรจงเช็ดไปตามใบหน้าและลำคอของคนป่วยมือมุงเย็นดีจังพัดเช็ดลงไปข้างล่างเสื้อด้วยดิข้างบนหน้าอกกูก็ร้อนนะคีตะส่งสายตามีเล่ห์ไสนพลางเลิกชายเสื้อขึ้นอ่อยทะลึ่งละมึงป่วยขนาดนี้ยังจะหืนอีกนะถ้าพูดมากกูจะเอาผ้าอุดปากมารับทองหยอดไปกินเลยมะพัดหน้าขึ้นสีเล็กน้อยก่อนจะตักข้าวต้มเป่าจนหายร้อนแล้วยื่นไปจ่อปากหวานเจี๊ยบข้าวต้มมึงใส่ฝีมือหรือใส่น้ำตาลวะแต่ถ้าเปลี่ยนจากป้อนข้าวเป็นป้อนอย่างอื่นกูคึกเลยนะคีตะเคี้ยวตุ้ยแล้วยักคิ้วให้แบบกวนๆป้อนหมัดกูนี่มารีบกินยาจะได้นอนพักสักทีกูเป็นห่วงมึงจนไม่ได้ทำอะไรแล้วเนี่ยพัดหลบสายตาไฉไปหยิบแผงยาแต่คำว่าเป็นห่วงหลุดปากออกมาอย่างชัดเจนห่วงกูจริงป่ะงั้นคืนนี้นอนกอดกูหน่อยดิเขาบอกว่าไออุ่นจากคนรักมันแก้ไข้ได้ดีที่สุดเลยนะพัดคีตะคว้าข้อมือพัดไว้หลวมๆแต่ไม่ยอมปล่อยสายตาที่มองมาดูจริงจังปนออดอ้อนถ้ายอมกินยาแล้วนอนนิ่งๆกูจะนั่งเฝ้าข้างเตียงนี่แหละห้ามดื้อเข้าใจไหมพัดใจสั่นระเรือยอมนั่งลงข้างเตียงแต่ยังคงทำเป็นดุเพื่อกลบเกลื่อนความเขินเข้าใจครับผมมีมึงอยู่ใกล้ๆแบบนี้ต่อให้ไข้ขึ้นถึง100กูก็ไม่กลัวหรอกนะคีตะยิ้มบางๆก่อนจะยอมกลืนยาแล้วหลับตาลงโดยที่มือยังคงกุมมือพัดไว้แน่นไม่ยอมปล่อยหลายเดือนผ่านไปลมหนาวช่วงปลายปีพัดมาพร้อมกับทริปลิงก์ปีใหม่ของบริษัทที่ชายทะเลตกดึกในห้องพักส่วนตัวเสียงคลื่นกระทบฝั่งแว่วเข้ามาคลอไปกับความเงียบหลังจากดื่มฉลองกันจนได้ที่ทั้งสองคนกลับมาที่ห้องในสภาพเมามายและบรรยากาศที่เปลี่ยนไปคีตะดันร่างของพัดไปชิดกำแพงห้องสายตาที่เคยมองอย่างกวนๆบัดนี้เยิ้มด้วยฤทธิ์แอลกอฮอล์และเต็มไปด้วยความปรารถนาที่เก็บซ่อนไว้มานานพัดกูเมามากนะแต่อยากกอดมึงได้ไหมวะคืนนี้กูไม่ทนเป็นแค่เพื่อนแล้วได้ไหมวะกูรู้ว่ามึงเมาแต่กูก็ไม่ได้ห้ามมึงปะล่ะไอหมาป่วยวันนั้นหายไปไหนแล้วมึงยอมกูจริงๆใช่ไหมพัดกูรักมึงนะรักมาตั้งนานแล้วเลิกพูดมากแล้วจูบกูสักทีเถอะคีตะกูเลือกที่จะอยู่ห้องเดียวกับมึงแล้วทำยังไงได้ล่ะมึงเป็นเพื่อนกูมาตั้งแต่เด็กแล้วตอนนี้ถ้ามันจะเกินเลยก็ให้มันเกินไปค่ำคืนอันเร่าร้อนคำอนุญาตนั้นปลดล็อกความรู้สึกทั้งหมดคีตะประกบริมฝีปากลงไปอย่างหนักหน่วงแต่แฝงไปด้วยความอ่อนโยนบทรักที่เริ่มต้นด้วยความเมาแปรเปลี่ยนเป็นความเร่าร้อนและลึกซึ้งพัดตอบรับทุกสัมผัสอย่างเต็มใจเสียงลมหายใจหอบถี่และไออุ่นจากผิวกายสอดประสานกันท่ามกลางแสงไฟสลัวทั้งสองประคองกอดและมอบความสัมพันธ์อันลึกซึ้งให้แก่กันซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหมือนทั้งสองเก็บกดมานานคืนนั้นทั้งคืนพัดรองรับอารมณ์คีตะจนกระทั่งแสงทองของวันใหม่เริ่มจับขอบฟ้ารุ่งเช้าแสงแดดอุ่นๆยามเช้าส่องพรานผ้าม่านคีตะลืมตาขึ้นมามองคนในอ้อมกอดที่กำลังขยับตัวด้วยความเพลียก่อนที่เขาจะกระชับอ้อมกอดให้แน่นขึ้นด้วยความรู้สึกผิดและรักจนล้นอกพัดมึงเจ็บมากไหมกูขอโทษนะเมื่อคืนนี้กูรุนแรงขยี้มึงทั้งคืนเลยแถมยังทำมึงเป็นเมียกูจริงๆอีกลุกไม่ขึ้นเลยมึงจะขอโทษทำไมวะก็บอกแล้วไงว่ากูเต็มใจกูกลัวมึงตื่นมาแล้วจะโกรธกูไงขอบคุณนะพัดที่ยอมเป็นของกูใครจะโกรธลงวะแต่อย่าคิดว่าได้กูแล้วจะซ่าได้นะคืนนี้มึงต้องนวดให้กูเลยยอมครับเมียต่อจากนี้กูจะดูแลมึงให้ดีที่สุดในฐานะแฟนเลยคอยดูดิจะดูแลกูเอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะเงินเดือนมึงชักหน้าไม่ถึงหลัง พูดแล้วจำคำพูดตัวเองไว้ด้วยนะไอคีตะรักมึงเหมือนกันนั่นแหละทั้งสองคนสบตากันแล้วยิ้มออกมา
ความสัมพันธ์ที่ข้ามคำว่าเพื่อนในคืนนั้น ถูกเติมเต็มด้วยความเข้าใจและความรักที่ชัดเจนกว่าครั้งไหนๆ หลังจากวันเวลาผ่านไปถึง5 เดือน พัดยังใช้ชีวิตเหมือนเดิม เช้าทำงาน เย็นกลับห้อง วนซ้ำเหมือนคนที่ปล่อยตัวเองให้ไหลไปกับเวลา เขายังทำตัวปกติจนคนรอดข้างแทบดูไม่ออกว่าในใจมันพังแค่ไหน เพื่อนๆในบริษัทเห็นความเปลี่ยนไปแค่อย่างเดียว พัดเงียบลง ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยหัวเราะ และรอยยิ้มที่เคยมีก็เหมือนถูกเก็บซ่อนไว้ที่ไหนสักแห่ง ส่วนคีตะก็ยังทำงานอยู่แผนกเดิม นานๆทีเขาจะเดินข้ามมาที่แผนกจัดซื้อ แกล้งหาเอกสารบ้าง มาส่งของบ้าง ทั้งที่จริงๆ แค่อยากเห็นหน้าพัด แต่ทุกครั้งพัดก็มักตอบสั้นๆ แล้วเดินเลี่ยงออกห่าง เหมือนกลัวว่าถ้าอยู่ใกล้นานกว่านี้ หัวใจจะกลับไปอ่อนแออีก ใครจะไปรู้ว่าความสัมพันธ์ของคีตะกับแฟนสาวเองก็เริ่มร้าวหนักขึ้นทุกวัน ทะเลาะกันแทบทุกคืน จนสุดท้ายวันที่คีตะกลับห้องเร็วกว่าปกติ เขาก็เห็นภาพที่ไม่ควรเห็น เสียงหัวเราะกระเสากระเสาดังลอดออกมาจากห้องนอน เสื้อผู้ชายอีกคนวางอยู่ปลายเตียง ทำไมฟ้าทำแบบนี้ล่ะ ตั้งแต่เมื่อไหร่คีตะกำหมัดแน่น เส้นเลือดขึ้นที่ขมับ ดวงตาแดงก่ำเหมือนคนกำลังจะขาดใจ ฟ้าขอโทษนะที่ฟ้านอกใจ เธอหลบสายตาก่อนยิ้มบางๆแบบไม่รู้สึกผิดเท่าไหร่ เราคบกันมาสักพักแล้ว คือฟ้าชอบเขา แล้วพี่ล่ะ ฟ้าไม่รักพี่แล้วเหรอ พี่ไม่ดีตรงไหน เงินเดือนพี่ก็ให้ฟ้าหมด อยากได้อะไรพี่ก็หาให้ หรือพี่มันดี แต่ดีไม่ถูกจุด พี่คีตะก็ดีนะ ดีมากด้วย แต่ฟ้าเบื่ออะไรเดิมๆอ่ะ เธอยักไหล่ก่อนปลายตามองต่ำแบบจงใจ ฟ้าชอบอะไรที่มันอิ่มกว่า หนักกว่า แล้วก็ทำให้ร้องดังได้มากกว่า ฟ้า เอาตรงๆนะ ฟ้าไม่ชอบเห็ดเข็มทอง ฟ้าชอบเห็ดหลินจือมากกว่า มันทั้งใหญ่ ทั้งบำรุงถึงใจ พี่ลีลาดีนะ แต่บางอย่างต่อให้ขยันแค่ไหน มันก็ต้องดูที่ไซส์ด้วยปะ พี่ไม่ยอม พี่รักฟ้านะ รักแล้วไง ตอนอยู่กับพี่ ฟ้าต้องแกงมีความสุขมาตลอด แต่กับพี่ชัยยา แค่โดนจับนิดเดียว ขาก็ไม่มีแรงแล้วอ่ะ เราเลิกกันเถอะ พรุ่งนี้พี่ก็ย้ายออกด้วยนะ ฟ้าจะให้พี่ชัยยาเข้ามาอยู่แทน ฟ้ารักเขา แล้วเขาก็เติมเต็มฟ้าได้ทุกคืน ได้ คีตะหัวเราะในคอเบาๆ ทั้งที่ตาเริ่มแดง ถ้ามันเป็นความสุขของฟ้า พี่ก็จะถอย พี่มันผิดเอง นึกว่าความรักจะสำคัญกว่าเรื่องบนเตียง ที่แท้ฟ้าก็แค่ติดใจคนที่ทำให้ฟ้าขาสั่นเก่งกว่า ก็อย่างน้อย เขาไม่ได้ทำฟ้าหลับกลางเกมเหมือนพี่อะนะ คีตะนิ่งไปพักใหญ่ ก่อนก้มลงเก็บเสื้อผ้าตัวเองช้าๆ เสียงซิปกระเป๋าดังขึ้นในห้องเงียบๆ เหมือนเสียงอะไรบางอย่างในใจที่แตกละเอียดไปแล้ว แต่ในวินาทีนั้นเอง ชื่อของใครอีกคนกลับลอยเข้ามาในหัวโดยไม่รู้ตัว พัด คนที่เคยนอนข้างกันทุกคืน คนที่แค่โดนแตะมือเบาๆก็หน้าแดง คนที่ชอบบ่นว่าแอร์หนาว แล้วแอบขยับเข้ามาซุกใกล้ๆตอนดึก และเป็นคนเดียวที่ไม่เคยทำให้คีตะรู้สึกว่าตัวเองไม่พอ คีตะยิ้มขมๆ พลางพึมพำกับตัวเองเบาๆ หรือจริงๆ คนที่พี่ควรรักษาไว้ตั้งแต่แรก จะเป็นมึงกันแน่วะ พัด บรรยากาศในห้องยังเต็มไปด้วยกลิ่นน้ำหอมและร่องรอยของคนสองคนบนเตียง แต่แปลกเหลือเกิน เพราะหัวใจของคีตะตอนนี้กลับคิดถึงแค่ผู้ชายตัวผอมๆที่ชอบเดินหนีเขาในออฟฟิศทุกวันเท่านั้น และบางทีคืนที่เสียใครบางคนไป อาจเป็นคืนเดียวกันกับที่เขาเริ่มรู้ตัวว่า จริงๆแล้วเขาอยากกอดใครมากที่สุด
แต่เด็กเราก็เดินมาด้วยกัน ผู้ใหญ่ฝากฝังให้นายคอยดูแลฉัน จากสนามบอเก่าๆถึงวันเรียนจบมัธยม จนวันนี้ยังได้มาทำงานที่เดิมร่วมทางกัน นายยังเป็นคนเดิมที่ใครๆก็รัก ยิ้มทีเดียวสาวทั้งบ้าน ดึกของวันนั้นคีตะนั่งอยู่หน้าห้องที่ในอดีตเขาเคยถือวิสาสะเปิดเข้าออกแทบทุกวัน ห้องที่เคยมีเสื้อของเขาแขวนปนอยู่กับเสื้อของอีกคน และห้องที่เคยมีเสียงหัวเราะดังจนห้องข้างๆเคยเอาไม้มากระแทกผนังประท้วงมาแล้ว แต่คืนนี้เขากลับไม่กล้าแม้แต่จะเคาะประตูชายหนุ่มสุดตัวนั่งคุกเข่าอยู่หน้าห้องเหมือนคนที่แรงทั้งหมดในชีวิตถูกดึงออกไปจนหมดใบหน้าซีดเซียวดวงตาแดงช้ำจากการร้องไห้แม้แต่รองเท้าก็ไม่ใส่ในหัวเต็มไปด้วยความสับสนความเสียใจและความรู้สึกผิดที่กัดกินหัวใจเขามาตลอดหลายเดือนเขารู้อยู่แล้วว่าคนที่เขารักจริงๆคือใครแต่สิ่งเดียวที่เขากลัวคือพัดจะไม่รักเขาแล้วคีตะก้มหน้าลงต่ำมือกำชายเสื้อตัวเองแน่นภาพวันที่เขาทำให้พัดร้องไห้วันนั้นยังชัดอยู่ในหัวไม่เคยหายไม่นานนักแกรกเสียงลูกปิดประตูดังขึ้นเบาๆประตูห้องค่อยๆเปิดออกพัดยืนถือถุงขยะอยู่หน้าห้องกำลังจะลงไปทิ้งพอดีแต่ทันทีที่สายตาเห็นคนที่นั่งอยู่หน้าห้องร่างทั้งร่างก็ชะงักนิ่งส่วนคีตะค่อยๆลุกขึ้นช้าๆเหมือนคนหมดแรงทั้งสองคนยืนประจันหน้ากันเงียบๆความเงียบนั้นดังยิ่งกว่าเสียงอะไรทั้งหมดพัดกำถุงขยะแน่นจนมือสั่นเขาไม่คิดเลยว่าคนที่เฝ้าคิดถึงทุกคืนจะมายืนอยู่ตรงหน้าอีกครั้งพัดกูกับฟ้าเลิกกันแล้วเสียงของคีตะแหบพร่าจากนั้นเขาก็ค่อยๆเล่าทุกอย่างออกมาเรื่องการนอกใจเรื่องคำพูดที่แทงหัวใจรวมถึงคืนที่เขาเพิ่งรู้ตัวว่าคนที่ขาดไม่ได้จริงๆไม่ใช่ผู้หญิงคนนั้นแต่เป็นพัดยืนนิ่งฟังเงียบๆดวงตาเริ่มแดงน้ำตาคลอจนภาพตรงหน้าพร่าไปหมดเขาไม่พูดสักคำแต่หัวใจกลับเต้นแรงจนแทบควบคุมไม่อยู่หลังจากคีตะเล่าทุกอย่างจบลงถุงขยะในมือพัดหล่นลงพื้นก่อนที่พัดจะดึงอีกคนเข้ามากอดทันทีอ้อมกอดนั้นยังอบอุ่นเหมือนเดิมเหมือนคืนเก่าๆที่ทั้งสองเคยนอนกอดกันบนเตียงแคบๆเหมือนกลิ่นตัวของอีกฝ่ายไม่เคยจางหายไปจากความทรงจำเลยไม่เป็นไรมึงยังไงมึงก็เป็นเห็ดเข็มทองสำหรับกูพัดยิ้มทั้งน้ำตาถึงเห็ดเข็มทองจะเล็กแต่กูกินบ่อยกูชอบบางอย่างมันไม่ได้อยู่ที่ขนาดปะวะมันอยู่ที่ว่าคนตรงหน้าทำให้เรามีความสุขแค่ไหนพัดเสียงของคีตะสั่นทันทีคีตะน้ำตาไหลอาบแก้มกูดีใจนะที่อย่างน้อยเวลามึงเจ็บมึงยังคิดถึงกูเป็นคนแรกเสียงสะอื้นของคีตะดังเป็นระยะกูขอโทษพัดกูขอโทษยกโทษให้กูนะเสียงร้องไห้ของลูกผู้ชายตัวโตดังสะท้อนอยู่ตรงโถงทางเดินไม่เป็นไรนะพัดลูบหลังอีกคนเบาๆเหมือนปลอบเด็กกูรอมึงอยู่ทุกวันกูไม่เคยลืมมึงได้เลยไอเห็ดเข็มทองของกูพัดยิ้มอย่างพอใจในที่สุดมึงก็บินกลับมาหากูแล้วมึงจะไปจากกูอีกไหมไม่ละพัดไม่อีกแล้วกูรู้แล้วว่าคนของหัวใจกูคือมึงคนเดียวเท่านั้นกูยอมมึงทุกอย่างเลยกูทำผิดต่อมึงมากยกโทษให้กูนะกูรักมึงพัดมึงได้ยินไหมว่ากูรักมึงแล้วมึงอย่าย้ำบ่อยนักนะคำว่าเห็ดเข็มทองเนี่ยกูอายยิ้มทั้งน้ำตาได้ยินแล้วกูจะให้ฉายามึงไอ้เข็มทองดีแล้วมึงจะได้จำพัดรีบเช็ดน้ำตาตัวเองก่อนหันซ้ายขวาอย่างเขินๆก่อนที่พัดจะดึงคีตะเข้ามาจูบเบาๆจูบนั้นทำให้ทั้งสองไม่เคยได้รับเป็นเวลาที่ยาวนานมากๆเข้าห้องก่อนอายคนเดี๋ยวห้องข้างๆเปิดมาดูก่อนที่คีตะจะเอ่ยถามเมื่อก่อนก็เคยได้ยินเสียงเราไม่ใช่เหรอวะไอ้บ้าพัดตีแขนอีกคนเบาๆหน้าแดงทันทีก็มึงน่ารักแถมเสียงดังง่ายด้วยกูไม่สนอะไรทั้งนั้นแล้วขอให้มึงรักกูเหมือนเดิมก็พอแล้วขอแค่นั้นเองหยุดพูดเลยมึงเข้าห้องมาเดี๋ยวนี้หลังจากนั้นทั้งสองเดินเข้าห้องไปด้วยกัน
โซฟาตัวเดิมก็ยังอยู่ที่เดิม แก้วน้ำคู่เดิมก็ยังวางอยู่บนชั้นเหมือนไม่เคยถูกเก็บทิ้ง เหมือนเจ้าของห้องตั้งใจเก็บทุกอย่างรอใครบางคนกลับมา คีตะนั่งลงข้างพัดเงียบๆ ก่อนค่อยๆเอนหัวพิงไหล่อีกฝ่าย เหนื่อยมากเลยดิกูคิดว่ามึงคงไม่ให้อภัยแล้ว แต่ตอนนี้กูรู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน พัดยิ้มบางๆ ก่อนเอื้อมมือไปจับมืออีกคนนิ้วทั้งสองสอดประสานกันแน่นเหมือนไม่อยากปล่อยให้หายไปอีกค่ำคืนแห่งความสุขกลับมาอีกครั้ง แต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมคือครั้งนี้คีตะไม่ได้รักพัดเพราะความผูกพันไม่ได้รักเพราะความเคยชินแต่รักเพราะหัวใจของเขาเลือกพัดจริงๆและในคืนนั้นภายใต้แสงไฟสีส้มสลัวๆในห้องเล็กๆเสียงหัวเราะเบาๆเสียงหยอกล้อไม่นานทั้งสองประสานรักกันอย่างเร่าร้อนโหยหาและคิดถึงมานานปลดปล่อยความรู้สึกที่อัดอั้นมานานผิวกายของทั้งสองสัมผัสกันอย่างลึกซึ้งและสายตาที่มองกันอย่างคิดถึงก็ทำให้ทั้งสองคนรู้ว่าบางครั้งคนที่เหมาะกับเรามากที่สุดอาจเป็นคนที่เคยนอนกอดเราในวันที่ยังไม่มีอะไรเลยและต่อให้โลกทั้งใบจะผลักเขาออกไปไกลแค่ไหนสุดท้ายหัวใจก็ยังพากลับมาเจอกันอีกครั้งและครั้งนี้เขาสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ยอมปล่อยมือพัดอีกต่อไปแสงแดดยามสายลอดผ่านผ้าม่านสีครีมเข้ามาภายในห้องบรรยากาศเงียบสงบอบอุ่นและเต็มไปด้วยกลิ่นกาแฟอ่อนๆจากห้องข้างล่างเช้าวันใหม่ของทั้งสองคนอาจจะสายไปหน่อยก็เมื่อคืนกว่าทั้งคู่จะได้นอนจริงๆก็เกือบเช้าไม่ใช่เพราะทะเลาะกันแต่เพราะหลังจากห่างกันไปนานต่างคนต่างมีเรื่องอยากกอดอยากคุยและอยากชดเชยเวลาให้กันเยอะเกินไปบนเตียงนอนผ้าห่มสีเทาพันกันยุ่งเหยิงส่วนคีตะยังนอนซุกหน้ากับหมอนกอดเอวพัดแน่นเหมือนกลัวอีกคนหายไปตื่นได้แล้วไอ้เข็มทองไปหัดนอนขี้เซามาตั้งแต่เมื่อไหร่ตื่นแล้วมึงอย่าเรียกกูเห็ดเข็มทองสิวะกูอายพัดเหลือบมองด้วยหางตาก่อนยกยิ้มมุมปากแบบคนถือไพ่เหนือกว่าไม่ได้สิมึงเจ็บแล้วมึงต้องจำด้วยไงจะได้รู้ว่าคนเขาทิ้งมึงเพราะอะไรมึงเรียกกูอะไรกูก็ชอบหมดนั่นแหละกูเป็นคนของมึงแล้วนะกูยอมมึงทุกอย่างแต่เมื่อคืนเนี่ยใครก็ไม่รู้นะร้องเรียกชื่อกูทั้งคืนเลยมือไม่ห่างเอวกูเลยเฮ้ยนี่มึงเอาคืนเหรอก็คนมันคิดถึงนี่หว่าอีกอย่างมึงกอดกูแน่นจนกูแทบหายใจไม่ออกเลยนะก็มึงชอบเวลากูทำแบบนี้ชอบมากด้วยพอใจยั้งไอ้หน้าด้านแต่เมื่อคืนมึงก็บอกเองนะว่าชอบคนหน้าด้านไอ้คีตะพัดเอาหมอนฟาดอีกคนทันทีแต่สุดท้ายก็หลุดขำออกมาหลังจากนั้นทั้งสองหยอกล้อกันอยู่บนเตียงเหมือนคู่ข้าวใหม่ปลามันเสียงหัวเราะดังปนกันไปทั้งห้องคีตะมองใบหน้าของพัดนิ่งๆก่อนเอื้อมมือไปเกลี่ยผมอีกฝ่ายเบาๆขอบคุณนะที่ยังรอกูก็กูรักมึงนี่ต่อจากนี้กูจะไม่ทำให้มึงร้องไห้อีกแล้วแน่ใจนะถ้าร้องอีกขอเป็นร้องเพราะอย่างอื่นแทนละกันโอ้โหพัดเดี๋ยวนี้พูดเก่งนะก็อยู่กับแฟนทั้งทีจะให้เรียบร้อยได้ยังไงทั้งสองหัวเราะพร้อมกันอีกครั้งก่อนคีตะจะดึงอีกคนเข้ามากอดแน่นแล้วซบหน้าลงบนไหล่ของพัดอย่างอ่อนๆเวลาผ่านไปไม่นานเสียงโทรศัพท์จากบริษัทก็ดังขึ้นแต่ครั้งนี้ไม่มีใครรีบลุกไปรับเพราะสำหรับทั้งคู่แล้วเช้าวันนี้สำคัญกว่าเอกสารกองไหนสำคัญกว่างานล้นโต๊ะและสำคัญกว่าทุกอย่างที่ผ่านมาในชีวิตคีตะคีตะคืนนี้กลับห้องพร้อมกันอีกนะกูกลับทุกคืนแหละเพราะจากนี้ห้องของมึงก็คือบ้านของกูพัดยิ้มออกมาบางๆดวงตาเป็นประกายเหมือนคนที่ได้หัวใจตัวเองคืนมาอีกครั้งและในเช้าวันธรรมดาของกรุงเทพท่ามกลางเสียงรถเสียงผู้คนและแสงแดดอุ่นๆนอกหน้าต่างเรื่องราวความรักของคีตะกับพัดก็จบลงอย่างเรียบง่ายไม่มีดอกไม้ช่อใหญ่ไม่มีคำสัญญาหวานเลี่ยนไม่มีฉากขอแต่งงานเหมือนในละคร
มีแค่คนสองคนที่ผ่านการทำร้ายกัน เรียนรู้ความผิดพลาด และสุดท้ายก็เลือกกลับมากอดกันอีกครั้ง เพราะบางที ความรักที่ดีที่สุดอาจไม่ใช่รักที่สมบูรณ์แบบที่สุด แต่เป็นรักของคนที่ต่อให้หลงทางไปไกลแค่ไหน สุดท้ายก็ยังเลือกเดินกลับมาหากันเสมอ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม FC ทุกท่าน สามารถสนับสนุนช่องเพื่อขับเคลื่อนทำเรื่องต่อไป และเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Don Story LGBT เพื่อสร้างผลงานที่ดีออกมาให้ได้รับชมอีก ช่องทางการช่วยเหลืออยู่ใต้คลิปที่คอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ ดูแลฉันจากสนามบอเก่าๆถึงวันเรียนจบมัธยม จนวันนี้ยังได้มาทำงานที่เดิมร่วมทางกันนายยังเป็นคนเดิมที่ใครๆก็รัก ยิ้มทีเดียวสาวทั้งบริษัทก็ทัก ชอบทำเป็นแกล้งดึงแก้มฉันทุกวัน โดยไม่รู้เลยว่าหัวใจฉันสั่นแค่ไหน เวลาเหนื่อยจากงานยกของในโกดังนายชอบโยน